Gucci Luxury แบรนด์ที่คนในตระกูลเนี่ยดุมากล้างกันเองเก่งสุดๆเรียกว่าเลือดข้นคนจางเวอร์ชันอิตาลีได้เลยสนับสนุนข้อมูลตระกูลที่เขาสร้างแบรนด์หรูหราระดับโลกขึ้นมาได้เขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงมีกลยุทธ์อะไรบ้างในการสร้างขยายและขยี้กันเองจนกระทั่ง Gucci เกือบสิ้นชื่อมาแล้วกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าแค่กด subscribe เอาไว้ให้ก็ได้นะคะกด subscribe กันเรียบร้อยแล้วก็ปูเสือรอฟังเรื่องเฉาใน House of Gucci กันได้เลยค่ะ Gucci แบรนด์สินค้า Luxury จากค่าย Kering ที่ตอนนี้ราคาหุ้นล่วงจาก All Time High เมื่อปี 2021 นะคะตอนนี้ติดลบลงมาราวๆลบ 70% เรียบร้อยแล้วแต่บริษัทก็ยังมีมูลค่าสูงถึงราวๆ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียกว่าเป็นแบรนด์ Luxury ที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกรองลงมาจาก Louis Vuitton, Hermes แล้วก็ Chanel ที่ Gucci มาได้แรงขนาดนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเพราะว่าแบรนด์นี้เขาร้อนมากไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นที่ร้อนแบบฮอตช่าหรือว่าร้อนระอุดุเดือดกันในตระกูลแบบสุดๆไปเลยแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าแบรนด์ลักชัวรี่นี่เขาสร้างกันยังไงนะเรื่องราวที่สายจะเล่าวันนี้มีแรงบันดาลใจอย่างแน่นอนหรือถ้าเกิดคุณเป็นประเภทที่แบบอยากรู้เฉยๆอะโอเคเราพวกเดียวกันไปฟังกันเริ่มจากปฐมบทของ Gucci กันก่อนเลยนะคะ The Beginning of Gucci รุ่นแรกเขารุ่นสร้างค่ะ Gucci คือต้นตระกูลของแบรนด์ Gucci เนี่ยนะคะซึ่ง Guccio เนี่ยเกิดและเติบโตในเมืองฟลอเรนซ์ค่ะในครอบครัวที่พ่อกับแม่ของ Guccio นะคะเขาทำร้านหมวกแต่ร้านหมวกอันนั้นมันไม่ได้โตมาเป็น Gucci หรอกนะเพราะว่าไอ้ร้านหมวกที่พ่อกับแม่ของ Guccio ทำเนี่ยมันล้มละลายค่ะแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเขาหมดตัวเรียกว่ากลายเป็นคนจนนั่นแหละค่ะตอนอายุ18 Guccio ก็เลยได้ไปทำงานในโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นโรงแรมที่มีคนรวยคนที่มีชื่อเสียงอะไรมาพักกันเยอะๆค่ะซึ่ง Guccio เขาก็ไปสังเกตเห็นนะคะว่าคนรวยที่มาพักที่โรงแรมเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาก็จะใส่อะไรที่มันดูแบบแพงๆเป็นเครื่องหนังเป็นกระเป๋าแพงเป็นอะไรแพงและที่บอกว่าแพงเนี่ยมันไม่ได้แพงเพื่อที่จะแบบมีฟังก์ชันในการใช้สะดวกสบายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคือมันแพงแค่แบบดูสวยอะเป็นแฟชั่นที่ดูแพงแค่นั้นเลยซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ Gucci เขาค้นพบนะคะว่าคำว่าแฟชั่นเนี่ยแหละคือจุดแบ่งจุดตัดระหว่างคนที่มีเงินและคนที่ไม่มีเงินGuccio นะคะหลังจากนั้นเขาก็เลยได้ไปทำงานที่ร้านกระเป๋าเล็กๆแห่งหนึ่งค่ะไปทำงานเก็บประสบการณ์นานแบบนั้นมากจนกระทั่ง Guccio เนี่ยอายุถึง40 ปีในปี 1921 นะคะ Guccio ถึงได้เริ่มเปิดร้านกระเป๋าเล็กๆเป็นของตัวเองชื่อว่า Guccio เริ่มเรียนรู้นะคะว่าคนรวยเนี่ยเขาชอบดีไซน์แบบไหนอะไรที่มันตอบโจทย์สิ่งที่คนรวยทั้งหลายเขาต้องการซึ่งหลายๆอย่างที่คนรวยต้องการเนี่ยแบบGuccio รู้นะว่าเขาต้องการอะไรแต่เอาจริงๆมันหาซื้อไม่ได้หรือจะไปนำเข้ามาก็ไม่ได้สามารถที่จะนำเข้าได้Guccio ก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการฉันรู้ถ้างั้นฉันทำเองGuccio ก็เลยเปิดเป็นแบบเวิร์กช็อปทำกระเป๋าแฮนด์เมดขึ้นมาเองเลยตอบสนองความต้องการของบรรดาคนรวยเหล่านั้นค่ะแต่เดชะบุญนะคะใครก็ตามที่ทำแบรนด์ทำธุรกิจรู้ดีว่าการที่คนคนหนึ่งเป็นดีไซเนอร์ชั้นเลิศแล้วรู้จักดีไซน์เป็นอย่างดีตอบสนองลูกค้าได้ดีแค่นั้นมันไม่ทำให้รวยได้อะสิGuccioก็เหมือนกันค่ะGuccioรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะออกแบบได้ดีสามารถผลิตออกมาได้ดีด้วยแต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจอะไรขนาดนั้นก็เลยทำให้Guccioเนี่ยเป็นหนี้สินเยอะแยะมากมายและสิ่งที่ทำให้ร้าน Gucci สามารถรอดและเดินทางต่อมาได้ก็คือเงินที่Guccioนั้นไปขอยืมจากลูกเขยสามีที่แสนดีของลูกสาวในวันนั้นมาค่ะและที่บอกว่าคนในตระกูลดุเนี่ยมันดุมาเริ่มต้นมาจากอะไรเราไปดูจุดเริ่มต้นไฟดราม่าในตระกูลGucciกันดีกว่าค่ะพอGuccioเขาเริ่มอายุมากขึ้นใช่ไหมคะเขาก็แต่งงานมีลูกชาย3 คนชื่อว่าAldo Rodolfo แล้วก็ Vasco
3 คนเข้ามาช่วยพ่อกุชิโอเนี่ยทำธุรกิจของกุชชี่นะคะก็ไปเปิดสาขา 2 ที่กรุงโรมค่ะซึ่งจังหวะเปิดสาขา 2 ที่กรุงโรมเนี่ยคือจังหวะดีมากๆเลยนะก็คือช่วงที่มันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ค่ะช่วงนั้นก็เลยมีทหารที่กลับมาแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็ทหารเนี่ยเขาก็อยากจะได้ของขวัญแบบน่ารักใช่ไหมเอาไปฝากภรรยาหรือว่าเอาไปฝากคนรักที่อยู่ที่บ้านก็เลยทำให้ร้านกุชชี่แบบมีกำไรขึ้นมาพอสมควรปี 1953 ลูกชายทั้ง 3 คนมาช่วยบริหารหาก็เลยสามารถทำให้กุชชี่เปิดสาขา 3 ได้ที่มิลานแล้วก็ติดกันเลยค่ะภายในปีเดียวกันนะลูกชายทั้ง 3 คนก็ไปเปิดสาขา 4 ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาแต่กุชิโอก็คงอายุเยอะแล้วก็โอเคไม่ไหวแล้วมั้งภายในปีนั้นนะคะกุชิโอหลังจากที่กุชชี่เนี่ยเปิดสาขา 4 ในนิวยอร์กกุชิโอก็เสียชีวิตไปค่ะแต่ว่าก่อนที่กุชิโอจะเสียชีวิตไปนะคะเขาก็รอบคอบเพียงพอที่จะเขียนพินัยกรรมเอาไว้แบ่งสมบัติเรียบร้อยพอเปิดพินัยกรรมออกมาก็ปรากฏว่ากุชิโอเนี่ยแบ่งหุ้นของร้านกุชชี่ให้กับลูกชายทั้ง 3 คนเท่าๆกันแค่นั้นเลยไม่ได้แบ่งให้ลูกสาวค่ะจำได้ไหมที่บอกว่าร้านกุชชี่ตอนแรกมันเกือบจะเจ๊งแต่ว่ามันกลับมาได้เพราะว่าเขาได้เงินที่ลูกเขยสามีที่แสนดีของลูกสาวให้ยืมมาไงแต่พอถึงเวลาที่กุชิโอเสียชีวิตหุ้นของกุชชี่ไม่แบ่งให้ลูกสาวเลยค่ะกุชิโอมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่ากริมมัลดาค่ะกริมมัลดาก็แบบโกรธไม่ยอมแบบอะไรวะตอนนั้นตอนจะเจ๊งก็เป็นสามีฉันนี่แหละที่ช่วยร้านกุชชี่เอาไว้แต่พอพ่อเสียทำไมฉันถึงไม่มีส่วนแบ่งเลยกริมมัลดาก็เลยแบบไปฟ้องร้องขึ้นศาลอะไรใดๆนะคะแต่สุดท้ายก็แพ้ค่ะกริมมัลดาไม่ได้อะไรเลยจากหุ้นของกุชชี่และนี่แหละค่ะมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นไฟดราม่าเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในตระกูลของกุชชี่รุ่นที่1สร้างกันให้เกิดกุชชี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะรุ่นที่2ก็คือรุ่นของลูกชายทั้ง3คนเนี่ยค่ะก็ทำการขยายกุชชี่กันออกไปเพราะว่ากุชชี่เนี่ยพอได้ไปตั้งสาขา 4 ในนิวยอร์กนะคะกุชชี่ก็เลยกลายเป็นแบรนด์หรูแบรนด์แรกๆของโลกเลยค่ะที่ได้ไปตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วมันก็เป็นที่ชื่นชมนิยมชมชอบมากๆของเหล่าดาราฮอลลีวูดค่ะที่ทุกคนจะต้องแบบใส่กุชชี่ออกมาเดินพรมแดงกันแบบโกหรูมากๆแล้วพอดาราฮอลลีวูดเนี่ยเขานิยมซื้อกุชชี่กันนะคะก็เลยทำให้กุชชี่เนี่ยยิ่งขายดิบขายดีไปกันใหญ่เลยค่ะเพราะว่าผู้คนทั่วๆไปก็อยากจะแต่งตัวเหมือนดาราฮอลลีวูดดาราคนที่เขาชื่นชอบกันค่ะและในปี 1974 ค่ะแบสโซหนึ่งในลูกชายของกุชิโอเสียชีวิตพอแบสโซเสียชีวิตหุ้นก็เลยตกไปเป็นของภรรยาของแบสโซนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอัลโดกับโรโดโฟลูกชายอีก2คนของกุชิโอเขาก็เลยไปขอซื้อหุ้นจำนวนนั้นจากภรรยาของแบสโซมาทำให้ตอนนี้อัลโดกับโรโดโฟถือหุ้นของกุชชี่อยู่คนละครึ่งค่ะก็คือ 50-50 แล้ว2พี่น้องก็ทำการขยายกุชชี่ออกไปอีกนะคะเขาเป็นแบบหนึ่งในแบรนด์แรกๆเลยเหมือนกันที่ขยายกิจการมายังเอเชียค่ะเขาไปเปิดกุชชี่แฟลกชิพสโตร์แห่งแรกที่ฮ่องกงค่ะตอนนั้นกุชชี่ก็คือขยายลายสินค้าด้วยนะคะก็คือมีทั้งกระเป๋ามีเครื่องหนังเล็กๆอย่างกระเป๋าตังค์เข็มขัดรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแต่ถึงจะบอกว่ากุชชี่ไปได้ดีมันก็ยังดีไม่สุดค่ะเพราะว่ากุชชี่ก็ยังเป็นธุรกิจครอบครัวอยู่ดีซึ่งคนอิตาลีนะคะเขาจะมีคำแบบโบราณที่พูดกันต่อๆกันมาเกี่ยวกับธุรกิจที่ทำกันในครอบครัวค่ะว่ารุ่นแรกสร้างรุ่นที่2ขยายรุ่นที่3ทำลายแล้วสุภาษิตเก่าแก่ของอิตาลีประโยคนี้ก็ไม่เกินจริงเพราะรุ่นหลานโอ้โหสร้างเรื่องเก่งไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะมาถึงรุ่นหลานนะคะเมื่อกี้บอกว่าลูกชายคนที่เหลือจากกุชิโอก็คืออัลโดกับโรโดโฟอัลโดมีลูกชาย3คนชื่อว่าจิออร์จิโอโรเบโตแล้วก็เปาโลค่ะซึ่งคุณอัลโดนะคะเขาก็แบ่งหุ้นของกุชชี่ให้กับลูกชายถือคนละนิดคนละหน่อยและในระหว่างทางที่แบบเติบโตกันขึ้นมาเนี่ยไอ้ลูกชาย3คนรุ่นหลานนี่ก็ตีกันฉ่ำเลยว่าใครที่สมควรจะได้เป็นคนถือหุ้นใหญ่ในกุชชี่ส่วนโรโดโฟมีลูกชายคนเดียวชื่อว่ามาริซิโอซึ่งโรโดโฟไม่ให้ลูกชายถือหุ้นค่ะแบบตัดปัญหาฉันจะใหญ่คนเดียวแล้วปี 1972 มอริซิโอก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแพทริเชีย เรจิอานีซึ่งแพทริเชียเป็นผู้หญิงที่เขาชื่นชอบกุชชี่มากค่ะใส่กุชชี่ไปงานปาร์ตี้ไปงานไฮโซหรูหราแล้วเขาก็มากดดันมอริซิโอนะคะบอกว่ามอริซิโอ
เธอจะต้องขึ้นเป็น CEO ของ Gucci ให้ได้สักวันหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยโรโดโฟพ่อของมอริซิโอไม่ชอบแพทริเชียเลยค่ะแล้วเขาก็เคยห้ามไม่ให้มอริซิโอแต่งงานกับแพทริเชียด้วยโรโดโฟเขามองแพทริเชียนะคะแล้วเขาก็บอกมอริซิโอว่าผู้หญิงอย่างแพทริเชียเนี่ยเขาเรียกว่า gold digger หรือเป็นสำนวนนะคะที่เขาเอาไว้ใช้เรียกผู้หญิงที่แบบกะมาเกาะเอาเงินเอาทองอย่างเดียวเนี่ยซึ่งแพทริเชียเนี่ยเขายังเป็นเจ้าของวลีเด็ดด้วยนะคะว่า cry in Rolls Royce than to be happy in on a bicycle. That's for sure. การร้องไห้ในโรลส์รอยซ์เนี่ยก็ยังดีกว่ามีความสุขบนรถจักรยาน แต่ก็นะคนมันจะรักกันน่ะพ่อห้ามไม่อยู่หรอกสุดท้ายมอริซิโอก็แต่งงานกับแพทริเชียอยู่ดีพ่อก็เลยบอกว่าถ้างั้นจะไม่ให้หุ้นเลยซึ่งมอริซิโอก็ไม่เคยได้หุ้นของกุชชี่ไปนะคะในช่วงที่พ่อยังมีชีวิตอยู่แต่พอพ่อเสียชีวิตหุ้น 50% ที่พ่อถืออยู่มันก็ต้องตกมาเป็นของ Maurizio อยู่ดี Maurizio ก็เลยได้ถือหุ้น 50% ของ Gucci และแล้วนะคะเรื่องราวในตระกูลของ Gucci ก็ดำเนินมาถึงจุดที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะพอ Maurizio เขาได้หุ้นไปใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนหน้านี้คือลูกของ Aldo 3 คนก็มีหุ้นเหมือนกันก็เลยมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันระหว่างญาติผู้พี่ผู้น้องกันนะแบบอีลุงตุงนางมากซึ่งตรงนี้แหละที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อของ Gucci เพราะว่าพอมันมีหลายๆคนถือหุ้นนะทีนี้การบริหารมันไม่ลงตัวมันไม่เห็นด้วยซึ่งกันและกันใช่ไหมอย่างมีญาติคนนึงบอกว่าให้ขายลิขสิทธิ์ของ Gucci ให้ห้างสรรพสินค้าไปเลยแบบโกแมสจ้าซึ่งห้างบอกว่าจะซื้อลิขสิทธิ์ของ Gucci นะในราคาตั้ง$100 ล้านสหรัฐแต่ Maurizio ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าไม่ได้ Gucci มันจะไปแมสไม่ได้พอ Maurizio ไม่เห็นด้วย Maurizio ถือหุ้นเยอะใช่ไหมก็เลยทำให้ Gucci เสียรายได้ไปเลย$100 ล้านสหรัฐแต่ปรากฏว่าไงรู้ป่ะปรากฏว่าการตัดสินใจของ Maurizio เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับแบรนด์ Gucci ในระยะยาวค่ะเพราะว่าสิ่งที่ Maurizio ตัดสินใจนะก็คือไม่ให้ลิขสิทธิ์ Gucci ไปกับห้างสรรพสินค้าเก็บ Gucci เอาไว้ให้มันเป็นแบรนด์ Luxury ให้มันยังมีความ Exclusive ที่จะทำให้มีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะเข้าถึงมี Gucci เอาไว้ในมือได้ส่วนลูกอีกบ้านหนึ่งก็ก่อเรื่องเหมือนกันค่ะก็คือลูกของบ้านอัลโดนะคะลูกชายคนนี้ที่ชื่อว่าเปาโลค่ะเขาแบบได้หุ้นจากอัลโดมานิดเดียวแล้วก็อัลโดก็ไม่ได้ให้แบบความรับผิดชอบในบริษัทอะไรกับเปาโลขนาดนั้นเปาโลก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้นะฉันอยากจะเป็นนักออกแบบนู่นนี่นั่นมาให้กุชชี่แต่ก็ปรากฏว่าแบบทุกคนในตระกูลบอกเลยว่าฝีมือการออกแบบของเปาโลมันแย่มากแม้กระทั่งลูกสาวของเปาโลแท้ๆเองนะยังบอกว่าฝีมือดีไซน์ของพ่อคือมันน่าเกลียดอะแล้วเปาโลเขาก็เลยหมั่นไส้พ่อเขาค่ะคือหมั่นไส้อัลโดนะเปาโลทำไงรู้ไหมฟ้องพ่อตัวเองจ้าข้อหาบอกว่าหลบเลี่ยงภาษีก็เลยทำให้อัลโดที่เป็นพ่อของเปาโลอายุตอนนั้นก็คือ81 ปีติดคุกไปเลย366 วันซึ่งอิตาเปาโลรุ่นหลานเนี่ยนะก็พยายามจะออกแบบทั้งที่ออกแบบไม่สวยแล้วถึงขั้นไปเปิดแบรนด์แข่งกับกุชชี่เลยชื่อว่าเปาโลกุชชี่แล้วก็โดนคนในกุชชี่แบบขัดขาแบบอย่าได้เกิดเปาโลก็พยายามจะฟ้องกลับคนในกุชชี่นะคะแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จสุดท้ายเปาโลขายหุ้นตัวเองทิ้งได้เงินมาเยอะพอสมควรแต่ว่าด้วยความที่แบบนั่นแหละเป็นคนที่ไม่รู้จักการเงินไม่รู้จักการทำธุรกิจพอได้เงินมาเยอะๆตอนหลังก็ใช้เงินหมดเกลี้ยงแล้วก็เป็นหนี้กลับมาที่เส้นทางหลักของธุรกิจกุชชี่กันดีกว่าก็คือที่มอริซิโอค่ะมอริซิโอบอกว่าโอ้โหญาติโกโหติกาจะตีกันวุ่นวายขนาดนี้ไม่ได้ไปเอาบริษัทหนึ่งเข้ามาค่ะชื่อว่าบริษัท Investcorp ซึ่ง Investcorp เขาเคยไปลงทุนใน Tiffany มาแล้ว Tiffany แบรนด์เครื่องประดับซึ่งก็ประสบความสำเร็จค่ะ Maurizio ก็เลยเอา Investcorp เข้ามานะคะแล้วก็จูงใจให้ญาติที่ถือหุ้นของ Gucci ทั้งหมดขายที่เหลืออีก 50% มาให้ Investcorp ทำให้หน้าตาของบริษัท Gucci เนี่ยกลายเป็น Maurizio ถือหุ้น 50% แล้วก็ Investcorp ถือหุ้นอีก 50% ซึ่ง Maurizio ก็ยังได้รับหน้าที่เป็น CEO ในการบริหารแล้วก็ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอยู่ค่ะพวกเขามีความคิดเห็นตรงกันว่าจะทำให้ Gucci มีความเป็น exclusive brand แล้วก็เข้าถึงได้ยากสิ่งที่พวกเขาทำนะคะก็คือลดจำนวนร้านหรือลดจำนวนช็อปของ Gucci นะจากที่มีอยู่มากกว่า 1,000 ร้านทั่วโลกเนี่ยให้เหลือแค่
180 ร้านก็พอเลือกจากเฉพาะร้านที่ทำกำไรได้สูงๆแล้วยังลดจำนวนลายสินค้ากุชชี่ด้วยนะจากที่กุชชี่เคยผลิตสินค้าออกมาหลายแบบใช่ไหมที่เคยบอกไปมีลายสินค้าอยู่มากถึง 22,000 ลายสินค้าเขาก็ลดลงมาค่ะให้เหลือแค่ 7,000 รายการเท่านั้นแล้วมันก็ดูเหมือนจะดีแล้วนะคะเพราะว่ามันก็เหลือคนในกุชชี่คนเดียวเท่านั้นเองก็คือ Maurizio แล้วก็บริษัท Investcorp ที่เข้ามาบริหารกุชชี่แต่มันก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า no more Gucci in Gucci house เพราะว่าตั้งแต่ Maurizio เข้ามาบริหารเป็น CEO เต็มตัวของ Gucci แต่เพียงผู้เดียวจากตระกูล Gucci นะคะ Maurizio ก็พา Gucci เข้าสู่ยุคใหม่คือยุคแห่งการขาดทุนยับภายใต้การบริหารของ Maurizio เนี่ยเขาทำให้ Gucci ขาดทุนถึงปีละ$30 ล้านสหรัฐเรียกว่า Gucci ช็อตเลยนะคะไม่มีเงินจ่ายพนักงานไม่มีเงินจ่ายฟิกคอร์สซัพพลายเออร์อะไรอย่างเงี้ย Investcorp ที่ถือหุ้นอีก 50% ก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวปวดหัวอ่ะคือคนใน Gucci ไม่ควรเหลือเอาไว้เลยในนี้อ่ะเขาก็เลยไปจูงใจ Maurizio บอกว่าขายเถอะขายหุ้นอีก 50% ให้ฉันเถอะนะซึ่ง Maurizio ก็ตอนแรกก็เหมือนจะแบบไม่เอาแต่พอ Investcorp บอกว่าให้ค่าหุ้น$150 ล้านสหรัฐ Maurizio ก็เลยแบบโอเคงั้นฉันไปแล้วก็ได้เอาตังค์แล้วก็ออกไปนะคะและทันทีที่กุชชี่ไม่เหลือคนในตระกูลกุชชี่มาบริหารอีกต่อไปก็ทำให้ตอนนั้นนะคะคือปี1995จนถึงปี1996แค่1ปีเท่านั้นค่ะกุชชี่สามารถเพิ่มรายได้แบบเท่าตัวเลยค่ะจาก260 ล้านไปเป็น$500 ล้านสหรัฐภายในปีเดียวค่ะ Investcorp สามารถพากุชชี่เข้าสู่บริษัทหลักทรัพย์ขาย IPO ออกมาได้อย่างงดงามหลังจากนั้น Investcorp ก็ขายหุ้นของตัวเองทิ้งไปได้กำไรมา$2,000 ล้านสหรัฐหุ้นกุชชี่เคยขึ้นไปสูงสุดนะคะในปี2021ค่ะเรียกว่าหุ้นละ$800 สหรัฐต่อหุ้นทำมาแล้วคือเรียกว่าโตมาได้อย่างดีเลยนะคะกุชชี่เนี่ยตราบเท่าที่ไม่มีคนในตระกูลกุชชี่อยู่บริหารค่ะแต่ตอนจบของคนในตระกูลกุชชี่เนี่ยมันยังไม่ได้จบอยู่ที่ตรงนั้นไงคะมันยังเหลือ3นัดจบหลังจากที่ Maurizio ขายหุ้น Gucci ให้กับ Investcorp ไปเรียบร้อยแล้วได้เงินมา$150 ล้านสหรัฐก็คือเยอะทีเดียวก็เลยมาใช้ชีวิตแบบกะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แยกทางกับภรรยาเก่าของเขานะคะที่ชื่อว่า Patricia ที่พ่อไม่ชอบนั่นแหละค่ะหลังจากนั้น Maurizio ก็ไปเดทสาวใหม่ชื่อว่าน้องพอลล่าซึ่ง Patricia เสียใจมากนะคะแต่ว่าตอนนั้นที่ Patricia เสียใจมากๆเนี่ยมีเพื่อนของ Patricia ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาว่าที่ Patricia เสียใจมากไม่ได้เสียใจเพราะว่าเสียสามีไปนะคะแต่เสียใจเพราะว่าจะต้องเสียนามสกุลกุชชี่ไปค่ะและแล้วในปี1995นะคะในระหว่างที่ Maurizio ก็เดินอยู่ในเมืองตามปกติกำลังจะไปทำงานของเขาเนี่ยแหละค่ะก็โดนมือปืนยิงแสกหน้า3 นัดติดและถึงคดีนี้นะคะมันจะไม่มีความคืบหน้าเลยหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยไม่คืบหน้าเลยไปถึง2 ปีเพราะว่าตำรวจเข้ามาสืบสวนสอบสวนแล้วบอกว่านี่นะญาติในตระกูลกุชชี่ทุกคนเลยนะมีความเป็นไปได้ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมครั้งนี้ทั้งหมดแต่สุดท้ายค่ะก็ไปจบตรงที่ว่าไปสืบสวนจนเจอหลักฐานว่าแพทริเซียเนี่ยแหละเป็นคนสั่งการให้มือปืนไปทำการสังหาร Maurizio แพทริเซียก็เลยถูกตัดสินโทษนะคะจำคุก18 ปีแล้วระหว่างที่แพทริเซียเนี่ยจำคุกนะเขาก็มีคนเสนอให้แพทริเซียเนี่ยเข้าร่วมโครงการทำงานเพื่อที่จะได้ลดหย่อนผ่อนโทษและอาจจะออกจากคุกไปได้เร็วกว่านั้นอีกแต่แพทริเซียตอบเขาว่าคือฉันไม่เคยทำงานนะแล้วฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะเริ่มทำวันนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า Maurizio เชื่อพ่อซะตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว